พี่มีอีกชาเลนจ์หนึ่งให้คือพี่มันไส้2 คนนั้น เราจะถ่ายรูปคู่กับแก้วไว้แต่เป็นเวอร์ชันสไตล์คนโสดไหมแนะนำหน่อยครับว่าคนมาเที่ยวคนเดียวเขาจะถ่ายรูปยังไงไปลงดี ก็ต้องถ่ายคู่กับไม้แล้วนะกับวิวนี้ คือแก้วเป็นฟ้ามากเลยอะ ในคนรับก็ได้อยู่แต่ไม่มีแก้วแล้วมันสวยนะ ถือขวดอะถือขวดจบแล้วมันสายเมาเห็นแดดอะแต่ไม่เห็นขวดยังไงดีต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นแสงแต่ไม่เห็นขวดวิวมันได้อะวิวมันดีจังต้องเติมแคปชั่นไหม มาคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมา2 คน มาคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมา2 คน มาคนเดียวก็ยกขวดไปเลย